ตามทัศนะข้าพเจ้าเนาะเพื่อให้การคุ้มครองน่องน้ำในอนาคตมีคุณค่าพวกเราจะต้องได้ปฏิบัติกฎระเบียบJICA-CEMLให้เข่งขัดนอกจากนี้พวกเราจะต้องได้นำเอากฎระเบียบลงไปเผยแพร่ให้พ่อแม่ประชาชนให้ข้าพเจ้ามีความเข้าใจถึงความหมายความสำคัญในการอนุรักษ์น่องน้ำในเบื้องหลังเฮานี้ก็ต้องได้มีการสร้างแผนโครงการปรับปรุงก็คือการอนุรักษ์น่องน้ำให้มันมีคุณค่าพร้อมเดียวกันนี้ก็ต้องได้นำพาประชาชนในการสร้างเศรษฐกิจครอบครัวจากการอนุรักษ์น่องน้ำเพื่อให้เจ้ามีส่วนร่วมเข้าในการปกปักษาช่วยพวกเรา The ponds play an important role in prevention of flood and landscape of World Heritage in Luang Prabang. They also serve for fish farming and aquaculture for village people. But many ponds suffer from water pollution. It harms people's life and threatens the status of Luang Prabang as a World Heritage. Therefore, we are trying to improve the environmental condition of ponds. I hope we can restore the natural environment of ponds and people's life becomes safer and more comfortable. Well, I learned that Lao people have been using this kind of pond in their backyard for a long time. So I thought it's a kind of, well, they're part of the traditional livelihood. So conserving this type of pond in the World Heritage area is not only conserving environment, but also conserving the traditional livelihood of Lao people, I think. So that is the value of these ponds. And then conservation of pond is important. Lots of people say that, but it's not only for the World Heritage sake, but for the Lao people's sake, I think, to conserve their livelihood, to respect their livelihood. That's the value of conservation of the pond, I think. รู้สึกดีใจเนาะที่เพิ่นได้มาปรับปรุงน่องแห่งนี้ให้เฮาเนาะเฮ็ดให้บรรยากาศน่องนี้มีความสะอาดและงามตาขึ้นตื่มเนาะแล้วก็เฮ็ดให้น่องเฮานี้มีการเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเพิ่มขึ้นเติมน้องที่ปรับปรุงมานี้เนาะเฮ็ดให้ชีวิตครอบครัวเฮานี้ดีขึ้นเนาะเป็นตัวอย่างคือเฮาได้ปลูกผักเนาะแล้วเลี้ยงสัตว์เนาะเฮ็ดให้ครอบครัวเฮานี้มีอยู่มีกินที่รู้สึกว่ามีความดีใจยินดีที่ได้รับการช่วยเหลือจากโครงการไฟฟ้าแล้วก็จากมรดกโลกเนาะลูกหลานก็จะปกปักรักษาช่วยกันให้ดีขึ้นครัวเก่าให้ดีให้งามปลูกดอกบัวไซเนาะน้องชีวิตการเป็นอยู่ก็จะดีขึ้นน้องมานี้จะมีผลดีขึ้นจะพาให้ครอบครัวอยู่ดีกินดีเจริญรุ่งเรืองจะพากันปลูกผักกินเนาะปลอดสารพิษและอื่นๆเนาะเอาเลยแต่ลูกชายจะนำพาเฮ็ดแต่ว่าเฮานี้เฒ่าแก่แล้ว
เฮ็ดก็บ่ร้อนแล้วบ่มีเหงื่อมีแหกแล้วเนาะก็ขอบใจนำโครงการใจกล้าและขอบใจนำมรดกโลกนี่เนาะที่สิสามารถมาช่วยพวกเขาให้น้องนี่เจริญรุ่งเรืองแล้วก็เป็นมูลมรดกให้ลูกให้หลานสืบต่อไปเป็นมูลมรดกของโลกต่อไปเนาะจะบ่ได้ทมจะบ่ได้เฮ็ดหยังมีแต่จะปรับปรุงให้ดีขึ้นเท่านี้เนาะขอขอบใจหลายๆ